น่าทึ่งนะคะที่เราเอาหางดาวตกสิ่งที่เกิดขึ้นแวบเดียวมาใช้ส่งสัญญาณวิทยุข้ามไปไกลๆได้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยค่ะการสื่อสารแบบ Meteor Scatter เนี่ยครับน่าทึ่งจริงๆครับวันนี้เราจะมาลงลึกกันเลยว่าจะปรับสถานีวิทยุสมัครเล่นของเรายังไงแล้วก็ต้องมีกลยุทธ์ปฏิบัติยังไงบ้างนะครับสำหรับโหมด Digital MSK144 เนี่ยที่เขาออกแบบมาเพื่อจับสัญญาณพวกนี้โดยเฉพาะค่ะซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะคะเน้นเรื่องข้อกำหนดทางเทคนิคจริงๆแล้วก็ระเบียบปฏิบัติที่เป็นมาตรฐานเลยใช่ครับคือเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือกลั่นเอาปัจจัยสำคัญที่จะทำให้การติดต่อด้วย MSK144 เนี่ยมันสำเร็จได้ซึ่งมันก็มีทั้งเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องวิธีปฏิบัติด้วยครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะเรื่องแรกเลยการเตรียมสถานีแหล่งข้อมูลนี่เน้นมากว่า MSK144 นี้เหมือนจะต้องการกำลังส่งเยอะพอสมควรไม่ใช่แบบ QRP กำลังส่งต่ำๆใช่ไหมคะไม่ใช่เลยครับความสำเร็จนี่ส่วนใหญ่มันขึ้นกับ ERP หรือกำลังส่งออกอากาศอย่างผลที่ต้องสูงพอสมควรเลยครับแหล่งข้อมูลก็แนะนำว่าควรมีเครื่องส่งสัก100 วัตต์ PEP เป็นอย่างน้อยนะครับ100 วัตต์ PEP เลยเหรอคะครับคือกำลังส่งสูงสุดที่เครื่องทำได้พอมารวมกับเกณฑ์หรืออัตราขยายของสายอากาศก็จะได้ ERP ที่ดีพอครับส่วนเครื่องรับส่งสมัยใหม่ที่รองรับ VHF UHF มีโหมดดิจิตอลแล้วก็ต่อคอมได้นิ่งๆ อย่างพวก IC705 IC9700 อะไรพวกนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับ แล้วสายอากาศล่ะคะสำคัญแค่ไหนจำเป็นต้องใช้แบบวายากิที่เป็นแบบมีทิศทางเพื่อบีมสัญญาณไปทางที่ต้องการเลยไหมคะจำเป็นมากครับสายอากาศทิศทางนี้ช่วยได้เยอะ แต่ก็มีข้อควรระวังนิดนึงนะครับคือต้องหาจุดสมดุลระหว่างอัตราขยายหรือเกณฑ์เนี่ยกับความกว้างของมุมแพร่กระจายคลื่นหรือบีมวิด อ๋อหมายถึงถ้าเกณฑ์สูงมากๆแต่บีมวิดแคบไปก็อาจจะเล็งพลาดเป้าได้ใช่ครับเพราะเราต้องเล็งไปที่ชั้นบรรยากาศ E-layer สูงขึ้นไปเป็น100 กิโลเมตรที่สัญญาณจะไปสะท้อน ซึ่งมันเป็นพื้นที่กว้างๆนะครับที่สถานีทั้งสองฝั่งต้องมองเห็นพร้อมกัน เข้าใจแล้วค่ะ การมีบีมวิดที่กว้างพอประมาณเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มโอกาสทางสถิติ ให้รับสัญญาณจากดาวตกได้มากขึ้น เพราะมันมาแบบสุ่มๆ เราไม่รู้ทิศทางแน่นอน เอาเข้าจริงบางทีต้องใช้ระบบสายอากาศที่ซับซ้อน มีโรเตอร์หมุนได้อะไรอย่างนี้เลยครับ ฟังดูท้าทายเหมือนกันนะคะเนี่ยโอเคสมมุติสถานีพร้อมแล้วทีนี้ก็มาถึงเรื่องความถี่กับวิธีปฏิบัติตอนใช้งานจริงซึ่งก็สำคัญมากเพราะสัญญาณมันสั้นจริงถูกต้องครับ เวลาติดต่อมันน้อยมากจริงๆ การใช้ความถี่มาตรฐานเนี่ยเลยสำคัญมากครับ ทุกคนจะได้จูนไปรอฟังช่องเดียวกันถูก ความถี่เรียกขานหลักๆที่ใช้กันก็เช่น 50.260 เมกะเฮิรตซ์ในย่าน 6 เมตร ๆค่ะแล้วก็ 144.360 เมกะเฮิรตซ์ในย่าน 2 เมตร อันนี้สำหรับ MS Digital โดยเฉพาะเลย แล้วก็มีย่าน 10 เมตรที่ 28.145 เมกะเฮิรตซ์ก็มีคนใช้กันครับ เห็นว่ามีเทคนิคใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยด้วยอย่างการทำงานแบบแยกความถี่หรือ Split Operation อ๋อใช่ครับ โปรแกรมดังๆ อย่าง WS JTX นี่ช่วยได้เยอะเลย คือเราอาจจะตั้งรับฟังที่ความถี่หลัก เช่น 50.260 เมกะเฮิรตซ์แต่พอเราจะส่ง CQ เรียกคนอื่น ก็ให้โปรแกรมมันส่งออกไปที่ความถี่ข้างๆแทน เช่น 50.280 เมกะเฮิรตซ์ เพื่อไม่ให้ไปกวนคนที่กำลังรอฟังอยู่ตรงความถี่หลักใช่ครับ ประมาณนั้นเลย แล้วก็มีธรรมเนียมปฏิบัติอีกอย่างคือ เรื่องลำดับการส่ง ปกติสถานีที่อยู่ทางตะวันออกกว่า จะส่งช่วงเวลาเลขคี่ odd sequence ส่วนทางตะวันตกกว่า ก็ส่งช่วงเลขคู่ even sequence ครับ ช่วยลดโอกาสส่งชนกัน น่าสนใจค่ะ พอเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว รู้ความถี่รู้ขั้นตอนแล้ว หัวใจสำคัญก็คือการทำให้ QSO หรือการติดต่อสำเร็จจริงๆ ซึ่งฟังดูต้องอดทนน่าดูเลย แหล่งข้อมูลบอกว่าบางที QSO หนึ่งอาจจะใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงหรือนานกว่านั้นอีก จริงครับ เป็นเรื่องจริงเลย มันเหมือนเรานั่งตกปลาในบ่อที่ไม่ค่อยมีปลาเท่าไหร่ครับ ต้องรอจังหวะจริงๆ ค่ะ แล้วการติดต่อจะสมบูรณ์ได้เนี่ยก็ต้องแลกเปลี่ยนข้อมูลกันครบถ้วนนะครับ คือต้องมีคอไซน์ของทั้งสองฝั่ง มีรหัส Maidenhead Grid Square ที่บอกตำแหน่ง หรือไม่ก็รายงานความแรงสัญญาณ แล้วก็ที่สำคัญสุดๆเลยคือ การยืนยันการรับข้อมูลหรือ confirmation การยืนยันนี้ก็ใช้รหัสสั้นๆอย่าง
RR คือรับแล้ว RRR รับครบ หรือ RR73 ที่เป็นการยืนยันพร้อมกล่าวลาใช่ไหมคะ ใช่ครับใช่เลย แล้วก็นะครับมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือข้อมูลหลายแหล่งเนี่ยชี้ตรงกันเลยว่า การจะติดต่อแบบสุ่มๆ โดยไม่ได้นัดกันก่อนเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในทางปฏิบัติ เอาเหรอคะทำไมล่ะคะ ก็เพราะเหตุผลทางฟิสิกส์เลยครับ หางดาวตกมันสั้นมาก แค่เสี้ยววินาทีหรือไม่กี่วินาที บวกกับสายอากาศเราก็มีทิศทาง โอกาสที่จู่ๆจะมีดาวตกพุ่งเข้ามาในเส้นทางสัญญาณระหว่างสถานี2แห่ง ที่ไม่ได้นัดกันไว้เลยเนี่ย มันต่ำมากๆ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ดังนั้นครับนักวิทยุส่วนใหญ่เลยต้องอาศัยการนัดหมายกันล่วงหน้า ผ่านเครื่องมืออื่นๆ อย่างเว็บไซต์ Ping Jockey หรือกลุ่มแชทเช่น VFH Chat Slack หรือ ON4KST อะไรพวกนี้ เพื่อนัดเวลานัดทิศทางที่จะหันสายอากาศหากันครับ ชัดเจนเลยค่ะ สรุปแล้วปัจจัยสำคัญที่จะทำให้การติดต่อ MSK144 สำเร็จได้ ก็คือต้องมีกำลังส่ง ERP ที่พอเหมาะ การเลือกสายอากาศทิศทางที่สมดุลทั้งเกณฑ์และบีมวิดการใช้ความถี่และโปรโตคอลที่เป็นมาตรฐาน ความอดทนรอคอย และที่สำคัญมากๆเลยคือการประสานงานนัดหมายล่วงหน้า ถูกต้องเลยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามชวนคิดส่งท้ายนะครับว่า ในเมื่อการประสานงานมันดูจำเป็นมากๆสำหรับ MSK144 ตอนนี้เนี่ยเอ่อมันพอจะเป็นไปได้ไหมครับ ที่ในอนาคตเนี่ยเทคโนโลยีมันจะดีขึ้น หรือพฤติกรรมของผู้ปฏิบัติการอาจจะเปลี่ยนไป จนเราไม่ต้องนัดหมายกันมากเท่านี้ หรือว่าปัจจัยอะไรที่จะทำให้การติดต่อ MSK144 แบบสุ่มจริงๆ โดยไม่ต้องนัดหมาย กลายเป็นเรื่องปกติธรรมดามากขึ้นได้ในอนาคต ใช่ครับ ก็น่าติดตามกันต่อไปนะครับ